โอ้พายุเข้าครับพี่น้องสวนบรูเบียงเดียวนะต้นนกพีผมฮักเลยครับโอ้ยกำลังอ่อนโอ้กำแพงหลุมเสียบันเลยว่ะเข้าคลองเสียหายครับคุณต้นไม้อยู่พุ่นล้มครับผมพุ่นนะเสาไฟก็ล้มครับยังล้มอยู่ด้วยนี่โอ้พุ่นนะพายุเข้าครับผมเนี่ยเสาไฟเป็นต้นเลยครับผมเสาไฟเป็นต้นเลยครับโอ้ยเพิ่งเลิกงานมาครับผมทำงานก็ต้มลมแห้งครับพูดนะตรงนู้นครับก็มีฝนลินๆก็พายุฝนโอ้เสาไฟล้มเป็นแถบเลยครับผมเพราะว่าต้นไม้ต้นนั้นมันเป็นลมพัดฉีกครับมันนู้นได้ไกลนะครับมันรู้จะเห็นป่ะนี่ครับอย่าซูมให้เบิ่งเนาะโอ้ลมแห้งครับต้นหอมร่มหมดเลยครับต้นทักพริกผมฮักเลยกำลังดกเลยครับแต่ว่าซุ้มอันนี้บุเป็นอย่างนั้นต้นพริกซุ้มน้อยๆอยู่นี่ก็ร่มหมดเลยร่มพัดกำลังแดงครับบ่ได้เสียบบ่ได้เอาไม้ง่าไม้เสียบไปครับต้องหาไม้มาเสียบไว้แล้วป่ะเดี๋ยวไปยังมืออื่นไม้เสียบท่านแดงเนี่ยต้นนั้นแหละครับมันฮักเลยเนี่ยดกมากนักมากพร้อมครับผู้ชมมากมันดกเลยพี่น้องโอ้ยพายุเข้าด้วยครับอยู่เกาหลีเนี่ยตายง่าไฟเขาคนนี้เพื่อนเพื่อนลูกปลาเขาลูกนึงสองลูกนึงวันเขาโอ้เสาไฟล่มเลยครับหลักหมกผิกฮักเก็บหมกผิกนะหลังคาเปิดเวิร์ดเลยครับที่อยู่อาศัยอยู่ข้างหลังไปเบิ่งครับไปพาพี่น้องไปเบิ่งดูป่ะที่อยู่อาศัยเฮาพังหมดแล้วพายุฝนครับพาพี่น้องเฮาเบิ่งสำรวจดูป่ะเพราะหลังคาเปิดครับผมกูนะโอ้ยความเสียหายครับพายุเข้าด้วยพายุเข้าบอกพี่จะฮักไว้พี่น้องพี่ก็คนเขาบ้านพี่น้องกันเอาพริกอีกว่าแล้ววันโอ้พริกกำลังงามเลยครับผมกำลังสีแดงเนาะฟ้าฝนลมมาครับราคาเปิดเลยคุณนะข้างบนนะผ้าเต้นไปหมดเลยครับมื่ออื่นมันยุดพอดีครับวันอาทิตย์เราจะได้ทำคุณนะเปียกหมดเลยครับพื้นมันเนี่ยเพราะว่าหลังคาเปิดครับลมแห้งอีหลีครับง่าไม้ฮักหมดเลยอยู่ง่าไม้ฮักรักเสาไฟล่มหมดเลยว่ะในครัวมันเป็นโอ้พุดอะหลังคาเปิดป่าย่ายผีเข้าไปในที่พักโอ้ยพุดอะลมฝนครับยังตึมอยู่ที่ครับนี่ยังบริยุทธ์ง่ายๆฮะโอ้ลมไหมลมฝนครับพายุต้นไม้ฟังมันที่พายเบื้องที่แรกนะครับโอ้ยลมหลายครับผมจบคลิปเท่านี้แหละครับผมเอ้ย